여러분, 우리는 무식 해갑이에요. 맞았어.นี่นางเอกอยู่บ้านหลังนี้เลยนี่บ้านนางเอก นี่ไงก็นี่ไงนี่ไง นี่บ้านนางเอก เดทีทัมมี่กูตูทัมมี่กูตู House Up Hill Road ตอนนี้นะคะคือทางขึ้นหมู่บ้าน ตรงนี้แหละที่ใช้ถ่ายซีรีส์อันเดีย นี่ ที่มินโฮเล่น มิน กับ โฮ พั กับ ก พัก ชิ ชิ น น เฮ เฮ ใช่เฮีย โดนแย่งผ่านคลิป ถูกนางเอกมันหนีพระเอกมาอยู่ที่นี่ เพราะว่าพ่อพระเอกไม่ชอบนางเอกพ่อรีมินโฮไม่ชอบนางเอก ทำไมลูกเมื่อกี้ไม่เห็นมีดีเฮียเลยเรียบร้อย ไม่ต้องไปถึงจุดตรงนู้นก่อนไง นั่งแล้วเดี๋ยวไปดูไม่ใช่ นั่งแต่ว่ามัน ต้องเริ่มถ่ายใหม่ตั้งแต่ต้นเอาอีกแล้วขึ้นเขา เข้าอีก ต แล้ว ลดทริป ขึ้น ทุก เขา ทริป เก่งอ๋อเมื่อชิบหายเลยโอ้ยมันสูงมากเลยคุณผู้ชมนู่นที่เราจอดรถด้านล่างนั่นผู้ชมแค่ เล่นน้ำไหม น้ำใสแจ๋วเลย โอ้หินไม่หินไหม นี่เห็นหลังคาบ้านเกาหลีไหมอันนี้เป็นต้นตำรับ เปียงฟ้าพา เปียง เดี๋ยวถือยังไหวอยู่ ที่บอกค่ะเรื่องนี้ค่ะ แต่ว่าคิมโอบินไม่ใช่พระเอกนะคะพระเอกคือมินโฮค่ะ ซึ่งมินโทรมาไหม มินโฮมาปะวะ น่าเอาแล้วข้อมูลไม่แน่น แต่คิมอูบินมาค่ะมาบ่อยค่ะมาตามนางเอก มาด้วยอะไรคะมอเตอร์ไซค์ มาตามได้ นี่ค่ะนี่นางเอกอยู่บ้านหลังนี้เลย นี่บ้านนางเอก นี่ไงก็นี่ไงนี่ไงนี่ นี่ ไง บ้านนางเอก นี่ไงนี่ไง แล้วดูดีวิวดีโคตรจัดแต่งน่ารักโคตรสงสารนางเอกจังต้องปีนขึ้นมาบนเนี้ยถ่ายซีรีส์ฮะ เดี๋ยวเราจะให้มาดูอะไร อันนี้เป็นส้วมของคนสมัยคือน่าจะเป็นคน อ๋อเรียกกูมาดูส้วม สมัยก่อน โอ้ เขา ย ก็เลยจำลองไว้ว่าสมัยก่อนคนที่นี่เขาใช้ แวะมาขี้ ส้วมยังไงเขาเข้ยังไงนะครับ อุ้ยแล้วมันมีขี้ด้วยอ่ะ ซูมครับซูมครับ จริงเหรอ มีขี้ ไหน ด้วยใช่ อันนี้ของจริง ไหนขี้ สังเกตว่า อ๋อเหม็น สังเกตว่าจะเป็นหลุมนะครับหักมุมเห็นเป็นหลุมจริงๆ ก็คือสมัยก่อนเนี่ยด้วยความที่ตัวหมู่บ้านอยู่บนเขาเนี่ยแล้วก็ระบบการทำ นั่นไหนขี้ ระบบสาธารณสุขระบบการทำห้องน้ำอะไรเนี้ยมันคงยังไม่ถึงอ่ะ เขาก็มานั่ง ขึ้นมาไม่ได้ ในนี้จริงๆ เขาก็ต้องนั่งในนี้จริง ๆ ใช่ตรงนั้นสมัยก่อนอาจมีประตู แล้วก็ทำเป็นหลุมลึกเนอะน่าจะแบบทำลงไปในภู เจาะ เขา ลงไปเลยอะ ลงไปเลยก็คือจบเลย แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อย ใช่ก็อันนี้ก็ ๆ คื พอเต็มก็คือจบ เป็นส้วมของคนที่นี่ในสมั นั่น ย ไหน ก่อน ขี้อ่ะอ๋อนี่เหรอออกจากตูดนี่เหรอ เที่ยวกับตูนใช่ จริงจัง จริงของจริงถึงมาพาคารแล้วเดินมานี่สองคนนี้เร็วๆทำไมไม่ขับขึ้นรถขึ้นมาวะเนี่ย เดินกันสบายเลยบอกไปเลย แต่เราไม่รู้ขึ้นยังไงไง อะไรหมูโกะ หมูโคเปล่าอีสานหมูโกะเรามาดูผู้จบอักษรศาสตร์อ่านหมูโกะเวลคัมทูมุกโกะไรเฮาส์นั่นไงขึ้นได้เห็นเขาขึ้นอยู่ไปเราทำวิชาร้อยสำเร็จก่อนวิชาเดี๋ยวเราต้องขึ้นสูงอีกวิชาถามได้ไหมชาจะถามว่าสูงแค่ไหนเราอะขึ้นมาเฮ้ยมีลิฟต์ว่ะมีลิฟต์ลองเกมมาเร็วมีลิฟต์วนลิฟต์วนเป็นการหลอกล่อแก้วลิฟต์วนเห็นปะเนี่ยขาเราไม่ต้องเลื่อนเลยเลื่อนเอง ทำไมนี่คือเรามันหัว ชาโอเคป่ะชาแล้วบรรยากาศข้างนอกเฮ้ยมันสูงอย่างวะยังไม่หมดเลยเหรอยังไม่หมดเลย มองเลยสิ โหดูดิ
มาเลย เดินตามข้าพเจ้ามาเหล่ามินเนี่ยน ขอเสียงมินเนี่ยนหน่อย เปียงพา เปียง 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 เป็นมินเนี่ยนสายพันธุ์ใหม่นะคะ พาเปียง สายพันธุ์พาเปียงกำลังเดินลงโน้นคือคาเฟ่ที่เรานั่งกันเมื่อกี้ตรงนู้นมุมนู้นเลย หนักเลย ตอนนี้เราอยู่ที่แถวหาดจูมินจินนะคะ เป็นสวนหิน เห็นไหม อะไรล็อกๆนะจำไม่ได้แล้ว รู้แล้วสถานที่ชื่ออะไร ชื่ออะไร ตอนนี้เราอยู่3,006นะคะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ฝั่งตรงนู้นก็คือแม่น้ำโขงนะคะ ริมโขง ริมโขงค่ะ ตอนนี้เราอยู่ริมโขง แล้วก็บอกว่าอยู่เกาหลีปะโถ 심장이 하늘에서 땅까지 아찔한 진자 운동을 계속하였다. 첫사랑이었다. It's beautiful life. 난 너의 곁에 있을게. It's beautiful life. 너의 뒤에 서 있을게. นี่ยิ้มธรรมชาติภูมิใจ ถืออะไรอะถือขี้อะเดี๋ยวให้ดูรูปก่อนนะ บาดาราบาซี นี่เหมือนตรงนี้ เอามาแบบไม่ถูกลิขสิทธิ์นิดหน่อย แบบนี้เลย นี่ตรงที่ที่พระเอกนางเอกเจอกันอันนี้เป็นที่ที่กงยูเคยมาถ่ายละครก็แกดี ครับรอบๆของทะเล นี่ก็บรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็ไม่มีอะไรอะโขดหินทั่วไป แต่ว่าน้ำใสใช้ได้เลยนะเนี่ยสาหร่ายน้ำเลยยองจินอาหารยองจิน แต่แถบครั้งหนึ่งนี่ทะเลทั้งนั้นเลย แล้วก็ร้านอาหารทะเลเยอะมาก บวกกับร้านขายสินค้าทะเลเยอะมากๆ ที่ผ่านมาตลอดเส้นทางอันนี้ที่เห็นนี่ไม่ใช่คนนะผีพาย ตอนนี้เรากำลังเดินหาร้านแฮมเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดของคังเลงเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรทอิทกันนะคะ ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ หลังจากไม่ประสบความสำเร็จเลยสักมื้อทริปนี้ นี่เข้าไปแล้วร้านเบอร์เกอร์ อันนี้เป็นเบอร์เกอร์นะครับ Paul and Mary บรรยากาศก็จะเป็นออกแนวร้านของสไตล์อเมริกันนิดนึง ดูรอบๆร้าน ก็เทคออเดอร์ตรงมานะครับ แคชเชียร์จ่ายเงินแล้วก็รอออเดอร์นะครับเหมือนร้านที่อเมริกามาเลยเบอร์เกอร์แต่ละตัวเราเริ่มจากอันนี้คือ Paul Burger นะครับ เป็นตัวปกติซิกเนเจอร์ของร้านส่วนนี้เป็น Mexican Burger นะครับผมอันนี้เบคอนนะจะเห็นว่าเป็นบีฟเลเยอร์เบคอนแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เป็นสับปะรดอ่ะ และนี่คือเฟรนช์ฟรายว้าว what is this อันนี้ฮาวายแต่ว่านี่สไปซี่
ลังการแล้วเดี๋ยวรสชาติเราจะมาดูกันร้านนี้กูเป็นคนแนะนำและทริปนี้กูก็เฟลเยอะที่สุดด้วยเราจะมาดูว่ากูจะโดนด่าอีกไหมนะจะเป็นตาบาปของกูไปจนตอนตายหมดนี่เราจ่ายกันแค่คนละ 5,200 วอนตกละ150-160ประมาณนี้ครับคุ้มค่าคุ้มราคามากเพราะว่ามาเก็บชิ้นใหญ่ด้วยแล้วเดี๋ยวมาพบกับช่วงเล่นนี่ตอนท้ายนะครับผมเดี๋ยวมาเล่นกันใหม่ขอเวลาขอตัวกินแป๊บแล้วนี่ก็คือร้านคาเฟ่พอลแอนด์แมรี่เกือบจะทุ่มนึงแล้วนะแต่ฟ้าสว่างอยู่คนเริ่มมาต่อคิวแล้วก่อนอื่นเลยบอกว่าร้านนี้ถ้าใครเป็นคนที่เข่งไม่กินเนื้อเลยไม่ต้องมาเพราะว่าทุกเมนูเบอร์เกอร์เป็นเนื้อหมดเลยโอเคอันนี้ก็คือช่วงเล่นอีกนะครับเรามาให้คะแนนร้านนี้ดีกว่าเราตั้งความหวังไว้มากเพราะว่าคุณทุกคนพามาแล้วดูดีจะฟิลอีกไหมนะครับพร้อมยังครับผมมีคะแนนพร้อมยังครับพร้อมยังครับกินกันลบพร้อมแล้วก็1 2 3 4ไม่โดนด่าเว้ยใครขอ5ครับขอ5ขึ้นมา5 2 คนเพราะอะไรครับ ก็ชอบเนื้ออร่อยแล้ว ใช่ชอบเนื้ออร่อยแล้วกินง่ายมันไม่เหนียวมัน พว แบ ก บ ซอสพวกอะไรมันกลมกล่อ นิ่ ม มนิ่มไปหมดเลยอะ ส่วนพวกที่ให้4ผมขอพูดก่อนกันหักคะแนนเดียวก็คือว่ามันดูการผสมผสานของมันก็คือดูเหมือนกันทุกอย่างยกเว้นซอสเท่านั้นเองไม่มีความต่างแค่นั้น น เอ อก ง นั้นก็ เพราะฉะนั้นดีหมดรสชาติอร่อย เนื้ออร่อยซอส ถ้าอันเดียวมัน ซอสอะไร หลายอัน คุ้มราคาด้วยที่สำคัญ ใช่ราคาไม่แพง ไม่ถึงคนละ200เลย ราคาไม่แพงแล้วก็ จริงอิ่ม ดูน่ากินอ่ะ โอเคงั้นคนมาไหมคนมาไหม ไม่ควรกินเนื้อ ควร บวนครับถ้าได้แวะมาแถวครั้งหนึ่งหาดอะไรนี่อะไรนะหาดกวางมูล ผัดกวางมุน แล้ว หา ก็ ดกวางมูล เป็น นะค ไฟ รับ อร่อยจริง ก็คือเว้นเลย อยู่ จะอยู่บริเวณสะพานอันนี้นะครับผม ใช่ อยู่ตรงข้ามเลยนี่ตรงข้ามสะพานนี้เลย ใช่ไหม ส่วนลานจอดอันนี้นะครับมาจอดใกล้ๆได้พวกเราโง่ไปจอดนู่นริมสุดนู่น นู่นเลย สุดนู่นเลยแหละ ตอนกลางวันบ่นว่าอะไร ร้อน สัตว์ร้อนตอนกลางคืน หนาวยังไม่ถึงคืนเลยเย็นเย็นแล้วค่ะ ยังไม่มืดเลย ตอนกลางวันเฮ้ยกลับไปเอาเสื้อผ้าเล่นน้ำดีกว่ามึงลงไปเอาเหรียญมาเด้น่าจะได้ค่าเหล้าค่าเบียร์เยอะอยู่อากาศยามเย็นของชายหาดพังมุนอันนี้เป็นโซนร้านอาหารนะครับจะมีทั้งร้านกาแฟร้านพวกเบเกอรี่นะครับร้านเบอร์เกอร์คาเฟ่พอแอนด์แมรี่ที่เพิ่งกินกันเมื่อกี้อยู่ตรงนั้นของผมนะครับก็ร้านอาหารทะเลนะครับรวมถึงร้านไก่ทอดเบียร์อะไรอย่างงี้ก็มีนะครับบรรยากาศโดยรอบส่วนฝั่งตรงนู้นนะครับที่เห็นอยู่ก็คือชายหาดเคียงโพอ่ะออกเสียงถูกผิดไม่แน่ใจครับก็เป็นชายหาดที่เขานิยมมาเล่นน้ำกันในช่วงซัมเมอร์ช่วงมิถุนากรกฎาสิงหาแล้วเหล่านั้นนะครับก็จะมีคนเกาหลีรวมถึงนักท่องเที่ยวชาติอื่นที่มาเที่ยวก็มาเล่นน้ำกันบริเวณนั้นได้ด้วยแต่ยังไงก็สู้บ้านเราไม่ได้อยู่ดีเรื่องทะเลส่วนในพวกนี้คือพวกงมงายดูดิแค่บอกมันว่าจะโดนเหรียญไหมแม่งก็โยงกันตามแล้วที่อีกกี่ลบดิเสียงฟ้าพาเปียงพาเปียงพาเปียงนี่เรามาอ่านว่าอะไรวะกังมุนกูนี่กวางมุนอยู่นั่นกังตัวนี้ก็เป็นฝั่งคอฟฟี่ช็อปแต่เดี๋ยวเราจะพาไปหาที่ขึ้นชื่อเรื่องคอฟฟี่ช็อปจริงๆคือที่ชาดอันหมกนะครับซึ่งไปทางทิศนี้ลงใต้ไปจากนี้ไปสักประมาณขับรถน่าจะราวๆสัก10 นาทีไม่เกินเดี๋ยวไปกันบอกว่ามันเจ๋งที่สุดแล้วเพราะว่าที่ครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะมีเทศกาลกาแฟด้วยนะแต่ผมไม่ทราบวันที่มันชัวร์ๆช่วงเดือนไหนเขาจะมีเทศกาลกาแฟของเขาด้วยเพราะเขาดังเรื่องกาแฟนี่ครับเราอยู่กันที่ชายหาดอะไรเอ่ยอันมกบีชนะครับเป็นชายหาดอันมกนะครับที่จังหวัดครั้งหนึ่งก็คืออยู่ทางใต้ของหาดของเราเมื่อกี้กวางมุนนะครับผมและนี่คือถนนคือกวางมุนนะครับเป็นถนนเส้นนี้วิ่งสวนได้นะก็คือสามารถจอดรถตรงนี้เลยนะแลบนี้จอดรถได้หมดเมื่อกี้เราก็เหวอไปพาร์กิ้งมันมีพาร์กิ้งพับบิกอยู่นู้นใหญ่ๆก็จอดได้แล้วก็มาโซนนี้ก็จอดได้รับคนที่ขับรถมาเที่ยวนะครับจุดเด่นนี้มีอะไรบ้างก็คือชายหาดนี้ไม่ได้ดังเรื่องอะไรทั้งสิ้นดังเรื่องร้านกาแฟ1 ตึก 1 ร้านนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสตาร์บัคขนาดกงชายังต้อง1 ตึกอะคิดดูดิก็จัดเต็มกันขนาดไหนตึกใหญ่ด้วยใช่1 ตึกใหญ่ด้วยตึกหนึ่งก็ประมาณ 3-4 ชั้นแล้วแต่นะครับก็มีหลายๆร้านซึ่งเราเลือกร้านไหนเอ่ยนี่บอสโนวาร้านนี้นะครับบอสโนวาจุดเด่นของร้านนี้มีอะไรเดี๋ยวเราพากันเข้าไปดูครับอันนี้ก็โง่แล้วนะครับนี่เป็นนี่คือบริเวณของบอสโนวาคอฟฟี่ช็อปอันนี้ชั้นหนึ่งไม่มีอะไรเป็นที่นั่งเฉย อันนี้คือการคีปของร้านนี้
คลิปลุก นี่เป็นดารา จุดเด่นของร้านเขาร้านแถวเกาหลีก็คือ ถ้ามีดาราต้องรีบจับเซนครับผมแล้วเอามาแปะผนังไว้ให้รู้ว่ามีดารามากิน แถวนี้น้องแอนมินชัย KBS ด้วยนักข่าวเหรอ ปักอึนยงแอนมินชัยอ๋อ KBS Anniversary เหรอไม่รู้อ่ะ น่าจะใช่นะ มีอ้ำไหมชมพู่ไม่มี ไม่มีชมพูถือว่าไม่ได้ นี่นะวันนี้บริเวณเคาน์เตอร์ออเดอร์นะครับผมของจริงน่าจะสวยกว่านี้นะหมายถึงว่าผ่านตาดีกว่าผ่านกล้องอยู่แล้วนะครับทุกท่านถ้ามีโอกาสก็แวะชมกันได้ ก็ดูอบอุ่นแล้วก็น่ารักนะครับหอมกาแฟแล้วอะตอนเนี้ยมีบริเวณของเราบาริสต้านะครับผมป้าหน้าใสนะครับดูหน้าอ่อน นี่เราจะขึ้น อันนี้คือเป็นบริเวณชั้น 3นั่งจะเงียบๆไม่เหมาะกับพวกเราต้องการ outdoor นี่คือไฮไลท์ของที่นี่ ที่เรามาเพาะอย่างนี้แหละ ไม่เหมาะกับที่เราเป็นเงียบกันหมด เสียดายน่าจะมาในกระบะหรือเปล่ามีไหมงั้นที่4ต้องมาแล้วแหละ เมื่อวานเห็นเอาไว้พุ่ง กำลังลุมอะไรนะดูดิอันนี้คือชีสอัลมอนด์ เอานี่ แล้วก็อันนี้ทีรามิสุอันนี้เป็นชีส สึกคือ เป็นไงบ้าง มาทุกคนมาดูเมนูหน่อยสภาพดีมากเดี๋ยวเอาไฟมานั่งส่องกัน เฮ้ยสวยนะสีนวล และก็เข้าช่วง เล่นะครับผมเรามาให้คะแนนร้านบอสโนวาคาเฟ่นะครับก็อย่างที่บอกว่าเป็นร้านขายกาแฟและขนมนะครับเครื่องดื่มอื่นๆด้วยเนาะช็อกโกแลตชาเขียวงั้น1 2 3 4นี่เทให้รสชาตินี่คือเหมือนกันทุกร้านในทุกเกาหลีเลยเนาะไม่ค่อยมีอะไรต่างก็พอแหลกไล่นะครับแต่ว่าที่ให้คือให้การตกแต่งร้านแล้วก็มีหลายโซนมากทั้งโซนรีแลกซ์โซนมาให้มีตติ้งรวมถึงบนดาดฟ้าเราไปนั่งกันก็คือเป็นโซนที่แบบสวยๆอ่ะมีเตียงให้นั่งให้นอนด้วยแล้วก็แบบประดับใช้สีสวยดีก็เลยให้สีดาวอยู่ริมทะเลด้วยจะหาที่ไหนได้ขนาดนี้นะ พนักงานก็ จบเลยน่ารักดี น่ารักดี เพิ่มคะแนนให้กับพนักงานได้ว่าสวยดี เป็นเท่าไหร่ครับ ให้เป็น4 เป็น4 ขอเพิ่มด้วยเป็น4ดีกว่า พนักงาน ให้สถานที่ ใช่ ดู พวกที่ ตอนแรกให้3เพราะว่าไม่ค่อยอร่อยบานอฟฟี่อร่อย ใช่ไม่มีทีรามิสุไหม ทีรามิสุ งั้นสรุปแล้วว่าคุณจะมาไหมครับไม่ให้แต่คือ มาเพราะพนักงานสวย คุณจะมาเนอะจะมาถ่ายรูป วิวดีอ่ะอย่างน้อยก็วิวดีอ่ะ ที่ประเทศไทยไม่ค่อยมีแบบนี้ ไม่ได้มีขนาดนี้ ใช่ คือเพราะว่าถ้าริมทะเลประเทศไทยคืออะไร เต็นท์ ไม่โรงแรมก็เป็นร้านส้มตำหรืออะไรเงี้ยวุ่นวายนะครับแต่ที่นี่เขามีระเบียบเรื่องการตกแต่งนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ตกแต่งร้านกาแฟได้สวยงามและหลากหลายสำหรับคนที่เป็นคอคาเฟ่อะมาถ่ายรูปเล่นได้วันมาอาทิตย์หนึ่ง8 วันเข้าคาเฟ่ทุกวันเลยก็โอเคนะ ใช่ ใช่จริง แต่ว่าถามว่าเปลี่ยนแนวไปเรื่อยๆเนาะ ใช่แนวบีดูคนเยอะอะดูสว่างเขาสะอาดคนเยอะจริง นี่ไงเป็นร้านแบบ อาจจะเพราะมันเกิดเร็วป่ะ แต่ว่าดูคนจากวัยแล้วก็ อาจจะมีอาหารหลากหลายกว่ามากกว่าเปล่า เมนูเยอะอาหารด้วยเมนูเยอะ แต่เวลากูว่ามันเทอร์เรสเยอะดีอ่ะชั้นอื่นก็มีเทอร์เรสใช่ปะคนมาเลยมานั่งเทอร์เรสเต็มหมดเลย ใช่ แค่ผ่านร้านง่อยนะครับ ง่อยที่สุดของที่หนู ก็มีคนจะไปดูดิเสร็จเนี่ย อัปเดตเทียบกับ ELB นี่จำไว้ LB นี่ร้านง่อยดูซึมๆนะ แทบจะไม่มีคนเลยนะคะสตาร์ ถ้าเป็นที่ไทยนี่คนล้นต่อแถวแต่ถามว่าเราอยู่ที่ไทยเรากินสตาร์บัคไหม กิน แต่ว่าก็เน้นรสชาติไม่ได้เน้นวิว แต่ที่นี่มา อันนี้เราเน้นวิว ถึงรถแล้ว นี่นะคะเรากำลังทำอาหารเย็นกันค่ะเชฟเอียน แตกละเอียด นี่คือหม้อเกาหลีที่แท้ทรูนะคะ ต้องเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องเลย เวลาต้มรามยอนนะคะ เวลากินก็ต้องกินกับฝานี้เกาหลีกินมาม่าไม่ใส่จานนะคะ เขาจะกินกับบนฝาเลยทีนี้คืนนี้ต้มรามยอนกินกันเพราะว่าเรากินหนักกันมาทั้งวันแล้ววันนี้ ไม่ใช่ว่าเราอิ่มหรือว่าอะไรนะเราไม่มีตังค์ เราต้องเริ่มประหยัดแล้ว เรา ล่ะ ต้องเริ่มประหยัดเพราะเราโดนคาเฟ่ไปเยอะเหมือนกันว่าไงคะเชฟอะไรเนี่ยอันนี้
เชฟบุตอนนี้กำลังจะหั่นไส้กรอกตอนเตรียมใส่เครื่องเคียงของส่วนของมาม่ารามยอน วันนี้เราจะกินรามยอนในรูปแบบของผู้ชายทำนะคะ เป็นโอปป้าทั้งสองคนไม่ใช่โอปป้าคนหนึ่งแล้วก็อันนี้ซื้อกิมจิมารามยอนต้องกินกับกิมจิรามยอนเราวันนี้เรากินรามยอนรสอย่างนี้ เผ็ดใช้ได้อร่อยมาก รอเดือดนะครับ อ่า รอเดือดรามยอนลืมไปว่าเดี๋ยวออกไปนะซูมาเปิดฝากูเพื่อนมึงไง